เคนะฮะวันนี้ก็ผมจะมาถ่ายคลิปครั้งสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะจะมาถ่ายกับ10 วิธีการแกล้งหมา4,000นี้นะมันจะเป็นพันละ3 ข้อเลยเริ่มจากพันแรกนะฮะพันผสมนะแต่ต้องมันเป็นพันผสมที่ไม่มีหางเท่านั้นนะที่4,000นั้นที่สามารถแกล้งได้เมื่อคุณเอาหัวไม่มันจะนิ่งใช่ไหมนั่งลงเมื่อคุณแบบนี้ให้เจ็บตัวซะสุดมันก็นอน ไม่ใช่ดีครับเป็นเวทมนต์นะและแบบนี้เอาไว้มันหน้าไปมูหน้าไปแล้วก็ค่อยๆแล้วก็มันก็ยืนขึ้น มันต่อไปชี้ว่ามันจะง่ายหน่อยโอเคอันที่ว่านะให้มันดมเอาดูชนมันนั่นเลยนะมันหน้าไปรับตาว่าแมวกระดิ่งมันก็อยู่ข้างหลังงงไหมฮะมันตกใจนี่แมวก็จับอ่างมันนะก็ยังไม่ว่าจะเดินลงฮะก็จับขายังว่าจะดึงมันฮะจะมากลงแบบนี้นะฮะได้พันนี้นะไม่ได้แกล้งฮาเลยว้าเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้มันดีง่ายต่อไปเป็นไอชิโร่นะชิโร่อยู่ไหนไอชิโร่อยู่ตรงบ้านมั้งนะไกลเลยนะหมาพันธุ์ลาบราดอร์ทำหามันให้ดูว่าเป็นว่าไม่หายไปกลับมาอีกที่เดิมนะก็หายไปนะนอนไอชิโร่ไหนอะนอนครับไอชิโร่เนาะมันได้อะผมได้เลยพอสัญญาณเลยไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่ทำให้คุณไม่โทรไม่ซื้ออ๋อชิโร่ไอซ่อนอยู่พุ่งกล้วยทำไมทำหาแทบแย่นะฮะพันลาบารอนฮะก็แบบเมื่อกี้นะฮะวนออกไปให้มันเหงาได้ไปเห็นนะชิโร่สุดท้ายนะเบียดจมูกมัน1 ครั้งนะจับอีกครั้งมันจำห่างนะมันก็จะมองหน้าไปเรื่อยๆมันก็ค่อยดึงมันจะงับหางตัวเองนะฮะและสุดท้าย
ลองมานี่จะกินนี่เลยนะไอ้ยังเอาได้ยังแล้วเขาทำแบบเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะแกล้งอ่ะว่าจะดุมองกล้องมองกล้องมองกล้องเลยชิโร่มองกล้องเลยมองกล้องเลยชูมือชิโร่ชูมือทำอะไรทำอะไรอันนี้ผมเอาหัววุ้นเข้ามาเลยนะทำไรล่ะโตเห็นไหมอะเมื่อกี้ก็แกล้งโคล่าเหมือนกันมีหลายอย่างอันนี้ก็แกล้งก็โอเคฟาดหางก็แกล้งนะก็ขึ้นไปนะโอเคนอนไปเดี๋ยวนอนจะไปไหนอะจะมาบอกว่าผมสร้างอะไรไปบ้างแกมาทำนะใช้เวลาสร้างแค่วันเดียวฟังไว้นะวันเดียวตั้งแต่เมื่อวันถึงตอนนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวไม่ทำต้องกระนอนทำอย่างนี้วะดูคำบ้างเฮ้ยเอาเข้าไปเอานี่นะไม่หลับแล้วก็ต้องมีไม้แบบซุปเปอร์ดุปเปอร์มาการตกหมานะมาผมเช้าร็อกเอาล่ะอันนี้อ่ะแกล้งพี่ทำไม่ทำอย่างมา รับจาน อย่างเหรอ รับจาน
นะ นี่เนี่ยเนาะนี่บันได มันได้มา ตัดนะ มันได้มาสูงกว่าพอเนาะ มืออย่าลุกมือ นะก็ตอนนี้ก็ขอลาตัวเองก่อนนะจากคลิปนี้คลิปหน้าเจอกันนะบ๊ายบาย